เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับว่าล้อฟอสที่บอกว่าเบากว่าล้อแคสซิ่งเนี่ยน้ำหนักมันมีประมาณไหนนะครับเดี๋ยวเราไปกันเลยโอเคความบ้านๆของทีมงานเรานะครับโอเคมาถึงแล้วกับวิธีการชั่งน้ำหนักของ Repower นะครับแต่เราชั่งน้ำหนักล้อเราก่อนเลยโอเค 96.3 นะครับเดี๋ยวเราชั่งน้ำหนักเปล่าผมอีกทีนึงนะครับว่าหนักเท่าไหร่เรามาหักลบกันก็จะเป็นน้ำหนักล้อนั่นเองครับน้ำหนักผมชั่งเช้านี้นะครับ 85.6 นะครับเดี๋ยวเรามาหักลบแล้วขึ้นว่าล้อวงนี้นะครับน้ำหนักเท่าไหร่ครับผมI can't take no loss. Yeah, I don't need